างรถจังสีอันนี้ไกลอยู่ดอกโอ้แหววานป่าเลยผู้บ่าวได้ปลาพร้อมบ้านยังนี่บ้านน้องสิมปื๊ดพวกนี้ตกทางเลยจอดตึกสะดุ้งอ๋อไหนก็จะเอาไปไกลกันต้องใส่ยังไปเลยเนาะแหมสวมเลยอูยมันออกทางขวาทางซ้ายมันสวมหลากหลายอันนี้นะสนใจมากกว่าบอสเนี่ยโอ้น้ำไหลแห้งเลยอย่าเขารถกูเด้อเป็นไหมฮะเพิ่งขับมาพอคืออย่างเงี้ยนะ เอ้ยว่ะแป๊บเดียวแล้วมันกัดอันนี้แล้วสูง